สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำแหวนนะคะเป็นงานลูกปัดค่ะเป็นแหวนดอกไม้น่ารักนะคะ3 ดอกดอกใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วก็ข้างๆมีดอกเล็กๆ2 ดอกนะคะเป็นงานลูกปัดทั้งหมดเลยค่ะอันนี้อยากทำสีอะไรก็ได้หรือตกแต่งยังไงก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะเราจะใช้ลูกปัดหลากสีนะแล้วก็ลูกปัดญี่ปุ่น2 มิลค่ะเอ็นใช้เบอร์25ก็ได้30ก็ได้นะคะให้เราตัดเอ็นมา1 เส้นนะคะความยาว90 เซนเริ่มต้นค่ะให้เราร้อยสีเงินไป3 เม็ดสีแดงไป1 เม็ดนะคะแล้วก็ส่วนเม็ดสีแดงลงมาค่ะเม็ดสีแดงนั้นคือขนาด3 มิลนะคะใส่ทางขวา2 เม็ดทางซ้าย2 เม็ดค่ะจากนั้นให้เราหยิบเม็ดสีเหลืองมาแล้วก็ร้อยไปกับเอ็นทั้ง2 เส้นนะคะแล้วก็หยิบเอ็นทางขวามาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีแดงขึ้นไป2 เม็ดค่ะทางซ้ายก็ทำเหมือนกันนะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะให้เราใส่1 เม็ดสวนลงมาค่ะก็จะได้ดอกไม้เป็น6 เม็ดแบบนี้ค่ะต่อไปขวาใส่เม็ดซ้ายใส่เม็ดนะคะแล้วก็สวนลงมาสีทองคือ5 มิลมุกคือ6 มิลและสีเขียวเข้มคือเม็ดขนาด6 มิลค่ะใส่ขวา2 เม็ดซ้าย3 เม็ดแล้วก็จับมัดแน่นๆเลยค่ะหยิบเอ็น1 เส้นมาร้อยไปที่จุดกระพริบสีแดงนะคะให้เอ็นอยู่ในเม็ดสีเขียวตรงนี้นะคะแล้วก็หยิบ1 เม็ดสีเหลืองมาร้อยไปกับเอ็นทั้ง2 เส้นนะคะกดเม็ดสีเหลืองลงไปด้านในตรงกลางหยิบเอ็นมา1 เส้นร้อยไปที่เม็ดสีเขียวที่กระพริบสีแดงนะคะและเอ็นอีก1 เส้นก็ร้อยไปเหมือนกันนะเม็ดเดียวกันนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะได้ดอกไม้มา2 ดอกแล้วนะตอนนี้ต่อไปเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไป3 เม็ดค่ะเส้นทางซ้ายก็ร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไป3 เม็ดนะพอทำขึ้นมาเอ็นก็จะมาอยู่เม็ดด้านบนแบบนี้นะคะเราจะไปขึ้นดอกไม้ดอกที่3นะคะตอนนี้ได้มา2 ดอกแล้วทางขวาใส่มุก1ทอง1ทางซ้ายใส่สีทอง1แล้วก็แดง1ค่ะเรื่องสีนี้แล้วแต่เราเลยนะคะว่าอยากใส่สีอะไรนะคะก็คือขวา2 เม็ดซ้าย2 เม็ดส่วนเม็ดทางซ้ายลงมานะจากนั้นใส่ขวา2ซ้าย3ค่ะแล้วก็มัดเลยค่ะมัดให้แน่นๆแล้วหยิบเอ็น1 เส้นมาร้อยไปทางขวาค่ะเม็ดสีแดง1 เม็ดนะคะเอ็นก็จะอยู่ในเม็ดสีแดงแบบนี้นะคะให้เราหยิบ1 เม็ดสีเหลืองมาร้อยลงไปกับเอ็นทั้ง2 เส้นนะกดเม็ดสีเหลืองลงไปตรงกลางค่ะแล้วหยิบเอ็น1 เส้นมาร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไปสีแดง2 เม็ดนะคะเส้นขวาข้ามขึ้นไปเส้นฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะแล้วก็ดึงให้แน่นๆก็จะออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะได้ครบมาทั้งหมด3 ดอกแล้วนะหยิบเอ็น1 เส้นร้อยไปทางขวาเอ็น1 เส้นร้อยเม็ดสีแดงไปค่ะเราจะย้ายเอ็นให้มาอยู่แบบนี้นะคะเพราะว่าเราจะขึ้นห่วงแหวนนะคะห่วงแหวนเราจะใช้ลูกปัด2 มิลนะคะสีเงิน
เริ่มต้นให้เราใส่ขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดและสวนเม็ดที่2ทางซ้ายลงมาค่ะขวา1ซ้าย2และก็สวนเม็ดที่2ลงมาเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะทำความยาวให้ได้ขนาดพอดีกับข้อนิ้วเรานะคะอย่าลืมวัดข้อนิ้วเราก่อนนะคะเมื่อได้ความยาวที่ต้องการแล้วให้เราใส่ขวา1เม็ดซ้าย1เม็ดแล้วไปสวนกับเม็ดฝั่งตรงข้ามค่ะซึ่งเป็นสีเงินอยู่ตรงกลางนะคะร้อยเชื่อมขึ้นไปเลยนะคะขวาร้อยไปแล้วก็จับมัดให้แน่นๆค่ะตรงนี้มัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะเอ็นทั้งสองข้างให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะร้อยเก็บเอ็นก็ร้อยซิกแซกไปตามลูกปัดเลยค่ะแบบนี้งานก็จะแน่นๆไม่หลุดนะคะทั้งสองเส้นทำเหมือนกันนะร้อยซิกแซกขึ้นไปประมาณ 4-5 ครั้งแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะได้แล้วค่ะแหวนดอกไม้สวยๆ3ดอกนะคะจะเป็นดอกใหญ่ๆอยู่ตรงกลางและมี2ดอกเล็กๆอยู่ข้างๆค่ะตรงกลางดอกใหญ่ๆนั้นคือเราใช้เม็ดขนาด6มิลค่ะสีสันเราชอบสีอะไรอยากจะตกแต่งแบบไหนสามารถดัดแปลงทำได้หมดเลยนะคะวิดีโอสอนทำแหวนมีหลายแบบนะคะในช่องสามารถเข้าไปชมดูได้นะคะรูปภาพที่โชว์นี้คือได้สอนทำไปหมดแล้วนะคะจะมีเพลย์ลิสต์แยกเอาไว้ก็คือสอนทำแหวนหมดเลยนะคะเผื่อถ้าใครสนใจเข้าไปติดตามดูได้ค่ะในช่องนี้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ